ไฮโซบิ๊กโพสต์โมเมนต์สวีทหวานวันเกิดเชียร์ที่คำพรหลังปล่อยให้แฟนคลับใจหายหลังจากที่ทั้งคู่มีข่าวถูกโยงคู่รักเลิกเงียบอันฟอลโล่กันโดยล่าสุดนั้นไฮโซบิ๊กเบญจกุลได้ออกมาการันตีความหวานว่ายังรักกันอยู่โดยได้โพสต์ภาพโมเมนต์สุดหวานไปดินเนอร์ที่เชียร์กำลังเป่าเค้กวันเกิดพร้อมได้เขียนแคปชั่นอวยพรว่า Happy Birthday ที่รักอวยพรสุดหวานขนาดนี้ยังไม่เลิกแน่นอน